หญิงหน่อยไม่ได้เจอกันเลยสบายดีนะคะเจ็บคอนิดหน่อยป่วยเหรอคะก็เพิ่งหันหลังกับจับทัวร์อยู่หลอกมาที่นั่นอากาศหนาวแล้วคืนนี้เป็นยังดูดีอาการไอติดต่อกันได้ดูแลภาพพจน์ตัวเองให้ดีนะครับบรรเทาอาการไอยาแก้ไอผสม